ถ้าคุณดูคลิปบ้านของพี่โค้ดดูคลิปบ้านของตู่ภพบทรแล้วรู้สึกว่าอยากเดินไปปักซอยแล้วซื้อบ้านสักหลังตอนนี้ยังก่อนยังโอ้โหแล้วไม่ได้ซื้อง่ายด้วยยังเลยผมอยากให้คุณดูคลิปนี้ก่อนด้วยความที่ผมเป็นคนชอบเชียร์ให้คนซื้อบ้านโครงการเพราะผมปลูกบ้านเองแล้วผมเจ็บปวดแต่มีรุ่นพี่ของโค้ด1 คนพี่พึ่งที่เราทำงานด้วยพี่พึ่งบอกว่า เดี๋ยวก่อนคือเวลาน้องๆไปบ้านโครงการเนี่ยสิ่งที่น้องจะเห็นคือบ้านมันเสร็จแล้วเฟอร์นิเจอร์ครบทุกอย่างสวยแต่พวกเองจะไม่รู้เลยว่าเขายัดอะไรเข้าไปใส่ข้างในบ้างกำแพงอย่างเงี้ยคุณจะรู้ได้ไงว่าข้างในไม่ใช่ขนมเปียกปูนจริงถูกต้องเกิดโครงการมาโครงการใช้ขนมเปียกปูนยุ่งนะจริงถนนใช้ทองม้วนเป็นไปได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ใครจะไปรู้คนขาดความรับผิดชอบมีตั้งเยอะตั้งแยะใช่ไหมพี่เพิ่งบอกว่าเฮ้ยมาดูโครงการนี้เพราะว่าที่สุภาลัยเขามีบ้านที่แบบว่าเขาให้คุณเห็นเลยว่าสุภาลัยสร้างยังไงคือเหมือนแบบแกะให้ดูชำแหละซึ่งก็คือหลังนี้เลยที่อยู่ข้างหลังเราเพราะตอนนี้เราอยู่ที่โครงการสุภาลัยเล็กวิวศรีสมานปทุมธานีนี่เป็นโครงการแรกนะบุกเบิกที่เขาสามารถเข้าไปดูข้างในได้ว่าไอโครงสร้างบ้านเนี่ยมันมีอะไรบ้างตอนนี้เราอยู่กับแฟนรายการท่านหนึ่งนะครับที่พอดีเป็นผู้บริหารที่นี่คุณสำคัญตัวผิดไปเปล่าแค่พอดีลูกเขาดูแล้วเขาเปิดไว้แต่ก็ดูจริงดูทั้งครอบครัวพี่ง้วงตำแหน่งอะไรนะครับพี่เป็นรองกรรมการผู้จัดการครับโอ้ใหญ่กว่าที่คิดว่าเล่นมุกไปแล้วด้วยเฮ้ยเอาผู้ใหญ่มาเวลาถามจะได้ถามหมดเลยจะได้รู้แต่วันนี้ถามเผื่อทั้งลูกบ้านสุภาลัยคนที่คิดจะซื้อบ้านสุภาลัยแล้วก็คนที่จะซื้อบ้านทั่วไปด้วยนะถือว่าขอความรู้นะครับพี่ยินดีครับเอาตรงนี้ก่อนในโซนนี้ผมเห็นมันมีหลายอันมากเลยเราเริ่มยังไงดีครับพี่ผมขออนุญาตถามเรื่องแรกก่อนครับพี่ผมได้ยินมาว่าอิฐแดงมันดีกว่ามวลเบาไม่ใช่เหรอครับสมัยก่อนนานมากแล้วนะเราไม่มีทางเลือกก็ใช้อิฐมอนหมายถึงอิฐแดงนั่นแหละครับแต่ส่วนใหญ่อยุธยาทำคือคนมอญทำก็เลยเรียกอิฐมอนมันทำมาจากดินแล้วก็ผสมกับแกลบตามสัดส่วนตอนหลังๆแกลบก็ชักไม่เคยมีหรือว่าแล้วแต่ฤดูกาลตอนนี้เขาไม่ได้ปลูกข้าวไม่เก็บเกี่ยวแกลบก็น้อยหน่อยตอนที่เขาเก็บเกี่ยวข้าวก็แกลบก็อาจจะเยอะหน่อยตอนบางช่วงแดดดีใช่ไหมก็ตากแดดเยอะหน่อยเผาน้อยหน่อยซึ่งมันแตกต่างจากอิฐมวลเบาอิฐมวลเบาเนี่ยทำอยู่ในอุตสาหกรรมมีโรงงานมีสูตรมันทำมาจากทรายซีเมนต์ผงอลูมิเนียมเพราะนั้นตัววัสดุเนี่ยความแข็งแรงความทนทานแล้วก็สัดส่วนเนี่ยก็แตกต่างกันแล้วอิฐมวลเบาเนี่ยมันยังมีคุณสมบัติเฉพาะตัวพิเศษมันจะมีความพรุนเนี่ยทำให้มีช่องอากาศอยู่ข้างในแต่ช่องอากาศไม่ถึงกันเสียงก็จะลอดผ่านได้ยากเป็นฉนวนกันความร้อนได้ดีกว่าแล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็คือเบากว่าแต่บนความแข็งแรงเนี่ยสูงกว่าถ้าเอาไปทดสอบทางวิศวกรรมเพราะฉะนั้นบนเทคโนโลยีตอนนี้อิฐมวลเบาเนี่ยก็ถือว่าดีมากระดับหนึ่งเลยเมื่อเทียบกับอิฐแดงหรืออิฐมอนที่ว่าเมื่อกี้แต่ยุค 2000 เขาฮิตอิฐ My Life กันนะใช่ถูกต้องประมาณ 2000 จริงๆอิฐ My Life ดังมากจริงๆแต่เดี๋ยวนี้โอเคไปของดีอันนี้เป็นโซนผนังซึ่งบ้านของสุภาลัยหรือแม้แต่คอนโดทุกอันก็คือจะใช้มาตรฐานนี้ใช่ไหมครับพี่ใช่ครับเราเลือกที่จะเป็นอิฐมวลเบาไอ้คำที่บอกว่าชำแหละให้ดูก็คือเห็นตั้งแต่โซนเลยว่าตั้งแต่ก่อยังไงฉาบยังไงเราเริ่มต้นจากเราก่ออิฐก่อนพอเราก่ออิฐได้ตามพื้นที่ที่เราต้องการแล้วเนี่ยบริเวณที่เป็นเสาอิฐก็จะไปก่อชนเสาแต่ถ้าพื้นที่มันใหญ่หรือว่าสูงเกินกับข้อกำหนดของทางสถาปัตย์ทางวิศวกรรมแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเป็นโครงสร้างรองเราเรียกว่าเสาเอ็นเพราะฉะนั้นงานก่อสร้างเนี่ยมันประดิษฐ์ประดอยและมีเวลาไม่สามารถเร่งรัดในหลายขั้นตอนได้พอเรารอเวลาไปสักระยะหนึ่ง 2-3 วันเรียบร้อยเราก็เริ่มมาฉาบผิวก็คือแถบที่คุณเห็นเป็นสีเทาๆนี้พอฉาบเสร็จเรียบร้อยเราต้องมาสกิมผิวอีกให้มันเกิดความเรียบสีขาวเนี่ยเรียกสกิมเสร็จปุ๊บเราต้องมาทาสีรองพื้นทุกขั้นตอนอย่างที่ผมบอกเราต้องรอให้เขาแห้งให้เขาเซตตัวตามเงื่อนไขของวัสดุทาสีรองพื้นเที่ยวที่1ทับหน้าเที่ยวที่2ทับเที่ยวที่3ก็กลายเป็นสีที่เราต้องการพอเราได้ผนังเรียบร้อยเนี่ยมันก็จะเนียนสวยเรียบหรือในบางกรณีเราอยากจะปูวอลเปเปอร์ใช่ไหมเราก็จบด้วยแค่รองพื้นแล้วเราก็ค่อยติดวอลเปเปอร์ทับหน้าอันนี้ก็เป็นการเสร็จขบวนการของการทำผนังและผิวผนังคำถามครับอย่างขั้นตอนเนี่ยพอตั้งแต่เราก่อจนเราฉาบผนังสมมติผมฉาบผนังเสร็จแล้วผมไม่อยากทำอีกแล้วอันนี้ทีมันอยู่ได้นานไหมครับถ้าเป็นผนังภายในก็จะไม่มีปัญหาอะไรมากเพราะว่าเขาไม่โดนความชื้นถ้าเราอยู่ภายนอกแล้วเราปล่อยสีไว้อย่างนี้ด่างเขาหมดแล้วใช่ไหมความสามารถในการต่อสู้กับเชื้อราคุณจะเห็นว่าบ้านเก่าๆรั้วเก่าๆที่อยู่ข้างนอกที่โดนฝนน่ะ
มันจะเป็นดำๆอันนั้นคือบนรูพุนของเขาที่เขายังไม่โดนสกิมยังไม่โดนสีเคลือบเวลาเขาฝนตกใช่ไหมก็จะมีลาแบคทีเรียมาเกาะแล้วก็จะเกิดสีเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองร้อนชื้นเขาจึงจำเป็นต้องมีสีเนี่ยมาเคลือบผิวไว้ที่เราเห็นมันเปลือยเนี่ยหมายว่าไม่มีสีโค้ดเนี่ยจริงๆเขาโค้ดครับก็คือโค้ดด้วยฟิล์มใสๆบางๆเพื่อให้มันคงทนสภาพแล้วก็บนความพุนเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่มีสีมาปิดผิวเขาให้ละเอียดหรือว่ามีสกิมโค้ดเนี่ยฝุ่นจะไปเกาะเพราะว่าเขายังมีความพุนอยู่พูดง่ายก็คือมีเคลือบนั่นแหละเห็นมันเป็นปูนเปลือยอย่างเงี้ยแต่จริงมันมีเคลือบอยู่แต่มันใสเรามองไม่เห็นเฮ้ยดีฟเหมือนกันนะพี่งงลงดีฟเลยนะนี่แค่ผนังนะ เฮ้ยชวนพี่เขาทำติ๊กต็อกไหม โอ้โห แค่จะเวิร์กอยู่นะไม่ทราบพี่งงดูฮวงจุ้ยเป็นไหมครับจะได้ครบคนเดียวเลยจะได้รวมทีเดียววันสต็อปวันนี้เราตัดความชอบไปเลยเราไม่คุยว่าใครชอบสีอะไรทำอะไรอย่างนี้นะถ้าพูดถึงคำว่ากำแพงบ้านอะจริงๆแล้วสีไหนดีสุดหมายถึงภายนอกเราไม่ได้ไปใช้งานเขาโดยตรงใช่ไหมคุณเลือกสีที่ชอบได้เลยเพราะว่าถ้าเป็นผนังบ้านเนี่ยคุณยังใช้งานเขาอยู่ถ้าสีเข้มเนี่ยมันจะร้อนมากกว่าเพราะว่าโดยคุณสมบัติของความเข้มนะแต่ว่าถ้าเป็นสีกำแพงรั้วข้างนอกเนี่ยมันไม่มีผลต่อความร้อนนั้นแต่อาจจะมีผลต่อความสกปรกเลอะเทอะนี่อันไหนครับที่มันดูแบบจะดูไม่สกปรกหน่อยสีเข้มหรือสีที่ใกล้เคียงกับสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่เช่นเราพื้นที่ของเรามันมีดินใช่ไหมความสกปรกแล้วมันก็จะออกสีเข้มๆถ้ามันเป็นทรายใช่ไหมมันก็จะออกสีน้ำตาลเรามีเหมือนกันบางโครงการเนี่ยเราอยากให้มันสวยแบบนานแล้วก็ไม่ต้องทำความสะอาดมากเราก็ไม่ฉาบปูนแต่เราไปใช้อีกวัสดุอีกอันหนึ่งที่มันเกือบจะเหมือนธรรมชาติสีเหมือนธรรมชาติเลยเรียกว่าเลอะไม่รู้สีเลอะไม่รู้คือสีอะไรพี่เดี๋ยวต้องพาไปดูโอเคน่าสนใจแวะดูตรงนี้แป๊บหนึ่งสำหรับบ้านที่ไม่ว่าคุณจะสร้างเองหรือว่าโครงการนะครับถ้าใช้อิฐมวลเบาอันนี้สำคัญมากพี่งวงอธิบายหน่อยครับพี่พอเราก่ออิฐไปแล้วใช่ไหมมีเสาเอ็นมีทับหลังทีนี้วัสดุของเสาเอ็นทับหลังกับอิฐเนี่ยมันเป็นวัสดุคนละชนิดทีนี้บนธรรมชาติของวัสดุที่ต่างชนิดกันก็จะยืดหดตัวไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นมันก็จะเกิดรอยร้าวตรงจุดที่มันมาเจอกันเทคนิคนึงก็คือต้องเสริมความแข็งแรง common name เขาเรียกว่าลวดกรงไก่แต่ท่าทางมันไม่เหมือนกรงไก่เนาะมันเป็นลวดสี่เหลี่ยมพอเราติดเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราฉาบทับไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นไมโครเรนฟอร์สเมนต์ก็แล้วกันเรียกว่าเสริมแรงเพื่อให้การยืดหดตัวเนี่ยซึ่งเราห้ามเขาไม่ได้เพราะเขาเป็นวัสดุคนละชนิดให้มันประคองไว้ว่าเวลามันร้อนเย็นหรือขยับตัวเนี่ยมันก็จะไม่แตกร้าวอันนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษแล้วก็ต้องมีระยะแล้วก็ความหนาของตาข่ายเนี่ยให้เหมาะสมไม่งั้นมันก็จะน้อยไปไม่พอแล้วก็ต้องให้แนบเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาฉาบมันก็จะโผล่ออกมามันก็ต้องพิถีพิถันเล็กน้อยในการทำงานตอนทำงานเราก็ต้องมาตรวจว่ามีครบถูกต้องก่อนจะฉาบไม่งั้นก็ฉาบไปแล้วไม่เห็นแล้วซึ่งสุภาลัยใส่หมดใช่ไหมครับพี่ใช่เราใส่หมดทุกจอยรอยต่อสำหรับใครที่ปลูกบ้านเองนะครับวันที่เขาก่ออะไรอย่างเงี้ยคุณเดินเข้าไปแล้วแอบดูยังไม่ต้องบอกช่างว่าคุณรู้แล้วแอบดูว่าใส่ไหมเพราะถ้าไม่ใส่นะคุณรอแป๊บเดียวมันจะเริ่มแยกกันไอ้ตรงแบบวงกบอะไรอย่างเงี้ยพี่กับตัวเนี่ยกับตัวเนี่ยเสาเอ็นรู้ได้ไงนี่รู้จริงรู้ได้ไงที่บ้านใส่ปะเนี่ยที่บ้านเริ่มแล้ว เริ่มใส่เริ่มแยก ศัพท์ต่อมาที่คุณมักจะได้ยินจากปากของผู้รับเหมาคือพื้นคอนกรีตสแลบครับพื้นอย่างเงี้ยที่เขาหล่อปูนขึ้นมาเป็นก้อนๆซึ่งอันเนี้ยเรากำลังดูอะไรพี่พื้นตรงนี้จะเป็นพื้นใช่ไหมแต่จริงๆเขาหล่อไปแล้วเราเลยมองไม่เห็นทั้งหมดเป็นพื้นแผ่นพื้นสำเร็จก่อนมีเหล็กเสริมแล้วก็มีคอนกรีตทับหน้าถ้าเรียกภาษาช่างก็คอมโพสิตสแลบเราเอาของประมาณ3อย่างมารวมกันอันนี้คือใช้ในกรณีที่ไม่ใช่ดาดฟ้าไม่ใช่ห้องน้ำเป็นพื้นที่แห้งเหมือนอย่างที่เรายืนอยู่เนี้ยเพื่อป้องกันการรั่วซึมเราก็จะได้มาเป็นชิ้นนี้พอได้ชิ้นนี้เสร็จเราไม่ได้อยู่แบบนี้ถูกไหมเราต้องมีวัสดุปิดผิวสวยงามอันนี้เป็นสลับพื้นฐานข้างล่างเพื่อรับน้ำหนักนี้เราก็ต้องมาปรับระดับอันถัดมาเป็นซีเมนต์ปรับระดับเพื่อให้ได้ระดับความสูงต่ำตามที่เราต้องการพอเราได้เสร็จปุ๊บทีนี้เราก็จะนั่งมาปิดผิวที่เราต้องการในกรณีนี้ที่เขาแสดงให้เป็นตัวอย่างเนี่ยคือเราปิดผิวด้วยกระเบื้องนี้การปิดผิวด้วยกระเบื้องเนี่ยยุคนี้นะก็จะใช้กาวซีเมนต์ไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าคุณไปเคาะมันจะป๊อกโปร่งแล้วถ้าเกิดวางของกระแทกผิดจังหวะมันจะทะลุแตกไปเพราะว่าไอ้คอนกรีตที่เขาเอาไว้ปูกระเบื้องน่ะมันไม่ปิดสนิทแต่ยุคใหม่เนี่ยเขาไม่ใช้วิธีนั้นแล้วเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยเราใช้กาวซีเมนต์และที่มันเป็นร่องเนี่ยเขาเรียกว่าใช้เกียงหวีมันจะมีซี่ๆเหมือนหวีเลยพอเขาปาดไปเรียบร้อยเขาก็จะใช่แล้วเทคนิคที่ถูกต้องก็คือ
ต้องกรีด ไปทางเดียวกัน ใช่ถูกต้อง อย่าแบบ ไม่ใช่ เปลี่ยนเว้ยลายสวยไม่ได้ เกิดช่างอยากเล่น XO ไม่ได้เหรอแฟบ X ใครปลูกบ้านอยู่ แล้วคุณลองไปยืนดูเวลาช่างเขาปลูกกระเบื้องอะถ้าคุณเห็นปึ๊บปั๊บแวบอย่างงี้เมื่อไหร่ปั๊บคุณจะโอเคไปบอกผู้รับเหมาคุณว่าพี่ครับเอาใหม่เอาแบบอย่างนี้ไม่เอา XO การที่จะทำให้กาวซีเมนต์ติดดีนะฮะแล้วก็มีคุณสมบัติตรงตามที่เขาได้คำนวณออกแบบไว้แล้วต้องหวีไปทางเดียวกัน ขนาดของกระเบื้องกับขนาดของหวีเนี่ยคือซี่ต้องเหมาะสมกันไม่ใช่อันเดียวปูได้ทุกขนาดกระเบื้องง่ายๆแผ่นใหญ่ร่องใหญ่ แผ่นเล็กล่องเล็ก ถูกต้องที่เหลือก็เป็นเทคนิคการปูเราไม่ต้องรู้ก็ได้เดี๋ยวเราจะไปแย่งอาชีพเขา ทำเองทุกอย่างก็ไม่ไหวนะครับ คือเขาต้องมีเทคนิคในการปู ให้ปูเสร็จแล้วเนี่ยร่องพวกเนี้ยต้องล้มลงไปหมดเลย ถ้าเราอยากพิสูจน์ใช่ไหมเรางัดขึ้นมาดูเนี่ยร่องมันต้องแนบไปเลย แต่ถ้าเกิดเปิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมหรือส่วนใหญ่แล้วถ้ากระเบื้องมันล่อนเนี่ยงัดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่าหวีร่องหวีเนี่ยยังอยู่ไม่เขาเรียกว่าอะไรยังจมลงไปหมดยังล้มลงไปไม่หมด ถ้าถูกต้องกาวซีเมนต์ต้องติดอยู่ที่หลังกระเบื้องเพราะว่าเขาออกแบบมาให้เหนียวสุดๆเลยแต่กรณีนี้กระเบื้องที่เราเลือกมาเนี่ยเป็นกระเบื้องพิเศษเป็นกระเบื้องที่มีคุณภาพร่องมันจะชิดกัน เรียกว่าไม่มีร่องยาแนวเพราะฉะนั้นเหลี่ยมฉากมันจะเข้าไปชนนั่นก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพกระเบื้องเทคนิคการปูฝีมือช่าง เฮ้ยทำติ๊กต็อกให้พี่เขา คือจริง ๆ เรื่องบ้านเนี่ยคุณทำคอนเทนต์ได้เป็นปีอะ เนอะ คุยเนี่ยจริง ๆ แค่เรื่องพื้นเรื่องเดียวอะคุณทำคอนเทนต์ได้ประมาณแบบ30-40 เราเซ็นพี่งงเลยนะเดี๋ยวจบเราเซ็นเลย แต่จริงๆเหมือนที่บอกนะว่าคงเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเนาะที่เขาจะพาสาธิตให้ดูในบ้านตัวอย่างแบบนี้ ก็ใครที่ไม่ได้ซื้อบ้านสุภาลัยก็ลองแงะดูนะครับแต่คนที่ซื้อบ้านสุภาลัยแล้วก็ไม่ต้องแงะเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะฮะ โอ้ยเขาแก้บ้านเลยเหรอ อันนี้เราทำให้ดูแล้ว คนที่ไม่เคยเห็นใช่ไหมจะได้เข้าใจไม่งั้นเราก็จะมาดูแต่ผิวอันนี้ใช่ไหมแล้วก็เอาแต่เคาะว่ามันเต็มไหมโป่งไหม ที่เขาจะมีเหมือนเป็นไม้ที่มีลูกตุ้มเล็กๆๆแล้วเขาก็กลิ้งไปแล้วมันจะคือมันเอาไว้ตรวจบ้านนะครับมันจะเป็นลูกกิ้งแล้วเคาะกระเบื้องไปหลายๆจุด ถ้าตรงไหนมีเสียงโปร่งก็ก้องแสดงว่าผัวซ่อนเงินไว้ตรงนั้น ใช่ เราเปิดมาดู คุณเปิดกระเบื้องตรงนั้นเลยกระเบื้องที่โชว์ตรงนี้ก็คืออันเดียวกับที่ปู ใช่ครับ อันนี้เลยใช่ไหมครับพี่ คือทั้งหมดเนี่ยทำให้ดูเลยว่าเนี่ยที่เราเห็นนี้ขั้นตอนเนี่ยเป็นตามลำดับ1 2 3 4นี้เลย ตอนนี้เราก็พากันมาอยู่ที่อันนี้เรียกเป็นห้องนอนชั้นล่างสังเกตพื้นจะเป็นอีกลักษณะหนึ่งออกแบบให้มันเหมาะสมมีความอ่อนละมุนลงมาแข็งแรงทนแรงกระแทกหรือขูดขีดจากโต๊ะเฟอร์นิเจอร์อันนี้เราก็จะสัมผัสด้วยเท้าเปล่าของเราแล้วใช่ไหมหรือรองเท้าอยู่กับบ้านแล้วห้องนี้เราก็เลือกให้มันเป็นลายไม้วิธีการก่อสร้างของเราเนี่ยก็จะไม่ต่างจากห้องแรกเมื่อกี้นี้ก็คือเราก็จะมีสแลบเราก็จะมีพื้นปรับระดับการปรับระดับก็จะแตกต่างกันตรงที่ความหนาห้องแรกเมื่อกี้ที่เราเห็นมันเป็นห้องโถงกระเบื้องเนี่ยมันจะหนาประมาณ1เซนติเมตรกาวซีเมนต์สำหรับปูกระเบื้องเนี่ยประมาณ2มิลถึง3มิลเพราะฉะนั้นเขาก็จะทดระดับของตัวปรับระดับ ปูนปรับระดับให้เหมาะสมนี่พอมาเป็นห้องนี้เราเรียกพื้นนี้ว่าพื้น SPC Stone Plastic Composite เป็นเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ก่อนหน้านี้เราใช้พื้นลามิเนตซึ่งจริงๆไม่เหมาะสมกับเมืองไทยแต่ตอนนั้นในยุค20 กว่าปีก่อนเรามีดีที่สุดที่เป็นไม้เทียมจริงๆเขาไม่ใช่เป็นไม้เทียมนะไอ้ลามิเนตเนี่ยเขาก็จะมีไม้สารพัดชนิดผสมปนกันแล้วก็ไปผสมกับอย่างอื่นเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นไม้เขาก็ต้องกลัวน้ำบวมหดและปวกกินแล้วก็ลายที่เห็นมันไม่ใช่ไม้มันเป็นฟิล์ม แต่ว่าเป็นลายไม้เลยนะฮะ ลายไม้นี่ก็เป็นวิทยาศาสตร์นะ พิมพ์เข้าไปใช่ไหม พิมพ์เข้าไป ดังในยุค 2000 อิดลายไม้อิดลายไม้ แล้วก็ออกไปด้วย เล่นต่อไงอยากเล่นด้วยโทษที อันนี้ก็ไม่มีไม้เลยตรงข้ามเพราะฉะนั้นเขาไม่กลัวน้ำปวกไม่กินแล้วก็ไม่หดเพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะกับเมืองไทยมากกว่าตอนนี้ก็มีมาระยะหนึ่งแล้วโครงการของเราเนี่ยเราก็เลิกใช้ลามิเนตหมดละเพราะว่าเรามีของที่สามารถหาได้ในเมืองไทยมาทดแทนเรียบร้อยคือ SPC นี่หนา5มิลมียางรองประมาณ2มิลมันบางกว่าเขาก็ต้องปรับระดับอันเนี้ยสูงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อให้เวลาเราปูในบ้านหลังเดียวกันพื้นจะไม่มีสเต็ปเล็กๆถูกต้องความพิถีพิถันคือต้องปรับระดับให้ถูกต้องใช้กล้องสำรวจวางระดับแล้วก็ทดลงไปปูมาเสร็จแล้วพื้นจะเท่ากันการเดินของเราก็จะสมูทใช่ไหมสมมุติว่ามีใครมาซื้อบ้านกับสุภาลัยแล้วมาดูระหว่างที่แบบบ้านกำลังสร้างอยู่แล้วเห็นพื้นปูนปรับระดับมันไม่เสมอกันนั่นคือทางสุภาลัยทดไว้ให้แล้วทดมาแล้วไม่ใช่บอกว่าเขาทำผิด
ทำเกินทำขาด คำถามครับไอ้โฟมดำมีไว้ทำอะไรครับ เนื่องจากอันนี้หนา 5 มิล แล้วก็เราต้องใช้เท้าเดินสัมผัสเพราะฉะนั้นการเดินเนี่ยถ้าไม่มีตัวรองมันก็จะกระด้างเท้า แล้วก็เพื่อเป็นการปรับเนี่ยสังเกตว่าปูนปรับระดับมันไม่ได้เรียบมาก อ๋อแสดงว่าถ้าเราวางไปเฉยๆบนปูนปรับระดับก็ได้แหละ แต่ว่ามันอาจจะกระด้างเท้าไม่เหมือนไม้จริงอย่างนี้ยครับพี่ แล้วเดินแล้วมันก็จะก๊อบแก๊บเล็กน้อยเราลองนึกภาพออกฮะเราลองนึกอันนี้กัน เพราะว่าวัสดุแข็งกับแข็งมาเจอกัน มันก็จะมีช่องว่าง มีแกร็บมีอะไร ไอโฟมนี่ก็จะช่วยซับเสียง แล้วก็เรื่องของสะท้อนแรง มันจะมีประโยชน์มากคือในกรณีที่เราปูที่ชั้นบนอันนี้มีลูกใช่ไหมเล่นของเล่นวิ่งกันกระแทกกันมันก็จะแอบสอบลงไป แต่ถ้าเกิดคุณวิ่งอยู่บนกระเบื้องเลยใช่ไหมเสียงผ่านของแข็งล้วนๆลงมาเลยมันก็จะถ่ายเสียงลงมาข้างล่างได้มากกว่า แล้วถ้าไอโฟมดำนี่เราเพิ่มความหนาได้ไหมครับ อีกสักนิดนึงให้มันแบบดูเงียบกว่าเดิม มันก็จะเกิดอีกปัญหาหนึ่งคือมันจะยุบเกินไป เพราะฉะนั้นเขาออกแบบมาเพื่อความพอดีแล้ว แต่สมมุติมีคนทะลึ่งจริงๆ บอกพี่เอาโฟมหนาเซนหนึ่ง เดิน1เดินจะยวบ2ร่องนี้มันจะหลุดคุณยุบลงไปมากใช่ไหมร่องที่เขาเป็นตัวคลิปล็อกตัวเนี้ยมันไม่ได้ออกแบบมาให้มันได้ได้ห่างกันเยอะ มันก็จะหลุด พูดง่ายๆคือเขาคิดมาหมดแล้ว อย่าไปเปลี่ยนสเปคเขา อย่าซะถ้าอยากได้โฟมดำขนาดนั้นจริงๆ ผมแนะนำว่าพื้น SPC เนี่ยไม่ต้องมีแต่โฟมดำไปเลย เฮ้ยไม่มีอะไรหรอกผมนั่งฟังพี่งวงเล่าไปอ่ะคิดถึงเวลาเราไปบ้านเพื่อนเมื่อก่อนอ่ะที่เขาปลูกเองอ่ะแต่ชอบมีพื้นตรงพื้นอ่ะที่มันไม่เท่ากันอ่ะเดินจากโซนลิฟวิ่งแล้วไปที่ครัวฮึบแล้วไปจากฮึบขึ้นไปหน่อยนึง น่าจะเป็นเพราะการเทปเขาเรียกว่าอะไรปูนปรับระดับแบบเสมอกันทั้งบ้าน แต่ว่าไอตัวฟินิชชิ่งเหมือนแบบอันนี้กระเบื้องหนา2เซนอันนี้กระเบื้องหนา1เซนเรียบร้อย ใครมีบ้านเนี่ยรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่าหรือว่าบ้านตัวที่ปลูกอยู่ส่งมาบอกเล่าพิมพ์หน่อยนะใต้คอมเมนต์ว่าเจออะไรบ้างพื้นไม่เท่ากันที่บ้านหนูเสาเอียลองบอกหน่อยนะอยากรู้ อันนี้คุณภาพของสุภาลัยหล่อตามนี้เลยป่ะครับพี่ ใช่ครับรอแบบนี้เลย อันนี้คือหล่อสวยมาก สรุปหล่อหรือสวยฮะ ดีเมื่อกี้ดีอีกแล้วดีแล้ว โอเค สรุปหล่อเลยสวยชมก็ชมทั้งอย่างดีอะชมสองอย่างแหมเห็นพี่เขาอยู่สุภาลัยชมใหญ่เลย คุณซื้อบ้านสำเร็จรูปคุณไม่เข้าใจหรอกว่าคนที่ปลูกบ้านแล้วคุณเดินเข้าไปในบ้านคุณแล้วคุณเห็นขั้นบันไดไม่เท่ากันอะ มีด้วยเหรอคนที่ขั้นบันไดบ้านไม่เท่ากันอ่ะ บ้านผมไงก่อนที่จะเป็นเวอร์ชั่นที่พวกคุณไปถ่ายกันอะลูกตั้งไม่เท่ากันไอ้ลูกนอนเท่ากันหมด อ๋อไอ้บ้านหลังนั้นน่ะเหรอ บ้านขาวนั่นแหละครับ อ๋อไอ้บ้านแถวบางนาปะ ใช่ครับ ที่เจ้าของบ้านโมว่าแบบบ้านกูถูกกว่าบ้านมึงอะไรอย่างงี้ปะ ถูกกว่าไหมเฮ้ยหยุดไม่จะก็ถูกกว่าจริงๆอ่ะจ่ายต้อง3 รอบ 4 รอบจ่ายได้เลยใช่ป่ะจ่ายแล้วจ่าย ตอนนั้นอ่ะโมทุกวีคโมจะกูตัวเล็กตัวแค่นี้ตัวกูแค่นี้เลย ไม่แล้วขณะที่ผมฟังพวกคุณผมก็แบบผมไม่เคยได้ยินใครปลูกบ้านราคานั้นมาก่อนแต่ผมก็ดีใจด้วยนะ เอามาเรื่องนี้บ้าง ผมถามพี่งวงครับบันไดเนี่ยพี่เป็นส่วนที่เขาเรียกว่าทำได้ยากที่สุดของบ้านมาครับ ทั้งยากและก็สำคัญครับ เพราะว่าบันไดเนี่ยถ้าไม่มีคุณขึ้นชั้น 2 ไม่ได้นะ ครับ จะใช้เชือกโรย เป็นที่ที่ทำให้คนเนี่ยเกิดอุบัติเหตุเยอะมาก ส่วนหนึ่งเลยก็คือขั้นบันไดถ้าไม่เท่ากัน เราอ่ะส่วนใหญ่จะตกบันไดเนี่ยจากการที่ขั้นบันไดไม่เท่ากัน เพราะว่าขณะที่คุณเดินบันไดเนี่ยขึ้นหรือลงเนี่ยคุณเดินด้วยความคุ้นชินแล้ว 19มันต้องประมาณนี้ ใช่แล้วคุณก็จะเริ่มดูอย่างอื่นคุยกันอะไรต่างๆใช่ไหมถ้าเรียกว่าไม่มีสมาธิกับสิ่งนั้นร่างกายของเราเนี่ยหรือสมองของเราเนี่ยมันจะถูกคำนวณเอาไว้ทุกๆก้าวขาเนี่ยคุณลองดูก็ได้นะถ้าบันไดมันสูงเท่ากันนะคุณหลับตาเนี่ยคุณก็ก้าวได้ถูกต้อง แต่ถ้าบันไดไม่เท่ากันเมื่อไหร่นะหรือคุณไม่คุ้นชินเมื่อไหร่นะคุณก็จะมีผิดจังหวะมีย่อลงไปหรือว่าสะดุดทันทีเลยเพราะฉะนั้นบันไดเนี่ยต้องแข็งแรงลูกตั้งลูกนอนเนี่ยต้องเท่ากันวิธีการก็คือเราต้องหล่อคอนกรีตเนี่ยเสริมเหล็กเนี่ยให้เสร็จก่อนก็คือเขาก็จะต้องมีเหล็กเสริมเรียกว่าเหล็กรับแรงเราก็จะใช้เป็นเหล็กข้ออ้อยที่มันเป็นมีบ้างๆเนี่ยก็คือเพื่อให้มันมีผิวสัมผัสจับ ให้ยึดเกาะ ยึดคอนกรีตได้ดี แล้วก็มีตัวเสริมตัวขวางตัวนี้เป็นเหล็กรองลงมา และอันนี้ก็คือเป็นการเสริมโครงให้ตัวขอบเนี่ยมันแข็งแรงไม่บินนี่พอคุณได้โครงสร้างแล้วใช่ไหมครับเราต้องมาปรับระดับให้ระหว่างชั้น 1 กับชั้น 2 เมื่อกี้นี้เราคุยเรื่องว่าพื้นในแต่ละห้องต้องเสมอกันใช่ไหมเรามาปรับระดับให้พื้นชั้น 1 กับชั้น 2 ตามที่เราต้องการ แล้วเอามาเฉลี่ยเกี่ยขั้นบันไดเราคำนวณกันหลักมิลลิเมตรนะเพื่อให้ขั้นบันไดทุกขั้นเนี่ยเท่ากันแล้วเราก็พอเราได้เสร็จเรียบร้อยเราแต่งผิวให้มันเท่ากันเรียบร้อยเราถึงเอาไม้ลูกตั้งและลูกนอนเอามาปูถึงจะเสร็จ ซึ่งในการคำนวณอ่ะคุณต้องเอาความหนาของวัสดุปิดผิว
ชั้นล่างชั้นบนเข้ามาร่วมคำนวณด้วยนะเว้ยคุณนึกออกป่ะถ้าคุณคำนวณแค่ว่าเอ้ยทุกอย่างหารเท่ากันเรียบร้อย แต่ไอ้ข้างบนมีไม้หนาอยู่1 เซนข้างบนก้าวสุดท้ายอ่ะคุณจะแบบโชะสะดุด แล้วช็อกตรงนั้นจะแบบหน้าลูกจะลอยมา ขอเสียงคนเกิดตึกแถวแล้วบันไดบ้านไม่เคยเท่ากันไหนครับ เฮ้ยบ้านสีพญาคุณเท่ากันป่ะ บ้านตึกแถวคนจีนบันไดไม่เคยเท่ากันเลย มันจะมีชั้นแบบอ้ยวขึ้นไปอย่างนั้นแล้วก็มีชั้นแบบเล็กนิดนึงเคยเห็นป่ะ1 ไป 2เนี่ยมันมี2 สเต็ปก็ไม่ค่อยเท่ากัน2 ไป 3อีก อ๋อถ้าเป็นบันได L อย่างนี้ใช่ไหม ไม่เท่ากันสักอันอันนี้ก็มีทศอันนู้นก็มีแบบ ต้องเรียกว่าบ้านเมืองเก่าอ่ะบางทีมันเป็นบ้านตึกแถวที่แบบมีการต่อเติมเช่นชั้น1ชั้น2คุณอาจจะเป็นบ้านที่มีโครงสร้างเป็นปูนพอชั้น3สมัยก่อนอาจจะมีการเอาโครงสร้างไม้ขึ้นมาเติมแล้วมันก็จะต้องแบบมีความเอียดอาร์ตมีการจัดที่มันเหมือนเป็นงานสมัยก่อนอ่ะคนมันบางทีทำกันเองหรือใช้ช่างที่ไม่ได้แบบมีแบบแปลนสำหรับการทำทุกบ้านทำงานนี้ก็ทำแค่งานนี้แล้วก็จบเปลี่ยนไปทำงานอื่นดังนั้นก็เลยไม่ได้มีมาตรฐานซึ่งข้อนี้จะไม่เหมือนกันที่คุณซื้อหมู่บ้านปัจจุบันสมมุติที่สุภาลัยเขาวางแผนว่าเฮ้ยฉันจะสร้างบ้านหลังนี้30 หลัง40 หลังแปลว่าอะไรครับแปลว่าช่างจะรู้อยู่แล้วว่าเมื่อคุณทำหนัง1 7คุณรู้แล้วอันนี้มาสเตอร์แพลนหลังจากนั้นทุกหลังมันคล้ายกันมันก็สามารถลดคอสของการออกแบบได้ช่างก็สามารถทำโดยมีคอสแล้วก็ลดต้นทุนได้นี่ถือเป็นหนึ่งในความลับจักรวาลนะคือผมรู้สึกว่ามันเป็นระบบที่ผมไม่เคยเรียนรู้เลยไม่เข้าใจเลยอ่ะผมเริ่มมารู้เรื่องพวกนี้ก็ตอนสร้างบ้านตัวเองเพราะช่างจะมาถามเยอะมากว่าพี่ครับท่อน้ำดีตรงนี้เข้าอย่างนี้นะครับท่อน้ำเสียนะครับแล้วมันจะมีท่อน้ำฝนเต็มไปหมดเลยอ่ะอันนี้คือระบบอะไรครับ อันนี้คือระบบท่อของห้องน้ำแล้วทำไมมีท่ออากาศด้วยครับเนี่ยอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทำให้การระบายน้ำเนี่ยสมบูรณ์ลดกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์แต่ปกติคุณจะไม่เห็นเพราะมันจะซ่อนอยู่ในผนังซ่อนอยู่ในช่องชาร์ปแต่นี่คือเขาเอามาโชว์ให้เห็นเราอยากให้ลูกค้าเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นแบบไหนพอเราออกแบบตำแหน่งของสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเราก็จะต้องเทพื้นอันนี้เราจะไม่ใช้พื้นสำเร็จต้องหล่อขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีน้ำมันจะต้องมีการสลีปท่อฝังท่อลงไปมันจะมีการเจาะรูเยอะเพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้พื้นสำเร็จก็มีโอกาสรั่วซึมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือจะต้องหล่อในที่แล้วก็พื้นเนี่ยจะต้องมีความลาดเอียงไม่งั้นน้ำก็จะไม่ระบายพอเราเทพื้นโครงสร้างเสร็จเรียบร้อยเราต้องทดสอบครั้งที่1คือพื้นนี้รั่วไหมด้วยการขังน้ำแบบที่เราเห็นเนี่ยพอพื้นนี้ไม่รั่วเราก็ปรับระดับให้มีความลาดเอียงความลาดเอียงที่เหมาะสมคืออย่างน้อยต้องมี1:100คือ1 เมตร 1 เซนหมายว่า1 เมตรสูงขึ้น1 เซนถามว่าลาดเอียงมากกว่านั้นได้ไหมดีแต่มันเริ่มเอียงเกินไปเดี๋ยวเดินแล้วจะลื่นแล้วอันตรายอันนั้นก็มีส่วนหนึ่งแล้วมันก็จะเริ่มไม่ค่อยสวยงามแล้วเพราะว่ามันเหมือนเราเอียงทีนี้ก็มาเรื่องเดินท่อเส้นใหญ่ๆที่เราเห็นเนี่ยคือท่อระบายน้ำใหญ่ที่สุดก็คือท่อชักโครกแล้วก็ท่อน้ำทิ้งก็ลดหลั่นกันไปซึ่งพวกนี้จะเป็นมาตรฐานเพราะว่าที่ระบายน้ำของเราเนี่ยซื้อเป็นแบบมาตรฐานฝังลงไปแล้วแล้วก็มีระบบกันกลิ่นเราเรียก PTAP หมายว่าในกรณีที่เรามีหลายห้องน้ำหรือเราไม่ได้อยู่บ้านนานๆเราจะมีน้ำมาหล่อไว้ก็คือน้ำตอนที่เราอาบน้ำตอนที่เราล้างห้องน้ำมันก็จะค้างไว้อันนี้คือเขาจำลองเป็นสีฟ้าๆจริงๆคือน้ำนะกลิ่นที่อยู่ในท่อหรือมาจากบ่อบำบัดน้ำเสียมันจะไม่สามารถขึ้นไปได้ใช้น้ำบล็อกทีนี้แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าทั้งหมดเนี่ยมันไม่รั่วเรารู้แล้วว่าพื้นห้องน้ำเราไม่รั่วแล้วเราต้องทดสอบแรงดันปกติแล้วน้ำประปาของเราเนี่ยมีแรงดันไม่เกิดการปริแตกรั่วซึมตามข้อต่อหรือท่อตรงก็แล้วแต่ใช่แล้วเราต้องทิ้งแรงดันนี้ไว้อย่างน้อย24 ชั่วโมงแล้วต้องเทสให้สูงกว่าขนาดแรงดันของปั๊มที่เราออกแบบเพื่อเป็นการมั่นใจว่าข้อต่อทั้งหลายที่เราต่อด้วยกาวทั้งหมดเนี่ยมันต่อถูกต้องแข็งแรงทนแรงดันได้ถ้าแรงดันตกเราก็จะเห็นคราบรั่วซึมจนเรามั่นใจเราถึงจะปิดฝ้าได้ทีนี้เราก็ค่อยติดอุปกรณ์สุขภัณฑ์ท่อเมื่อกี้ที่ถามใช่ไหมครับเราเรียกท่ออากาศเพื่อให้เวลาเรากดชักโครกแล้วเนี่ยมันไม่สำลักมันก็จะลงไปด้วยการแทนที่ของอากาศถ้าเกิดไม่มีการแลกเปลี่ยนอากาศเลยเนี่ยน้ำจะลงไปไม่ได้เพราะว่ามันมีแรงดันของอากาศที่อยู่ในนั้นกันอยู่เพราะนั้นเขาต้องมีท่ออันนี้แล้วก็จะต้องต่อให้ถึงกันทุกห้องน้ำนะเพื่อให้มันแลกเปลี่ยนอากาศกันและในกรณีที่มีกลิ่นมันก็จะระบายขึ้นไปทีนี้ถ้าอยากเห็นห้องน้ำที่เราเสร็จไปแล้วเดี๋ยวดูด้านหลังไอ้ระบบที่ตะกี้สลับซับซ้อนที่คุณไม่เห็นเนี่ยอยู่ใต้นี้แล้วใช่อยู่ใต้พื้นนี้อยู่ในผนังนี้ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีใครเห็นความจริงทั้งหมดเราดูความสวยงามแต่เพียงภายนอกโอ้โหงานช้างเหมือนกันนะโครงสร้างที่เราไม่เห็นนะทีนี้พอเราปูกระเบื้องใช่ไหมครับห้องน้ำเนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่คนเกิดอุบัติเหตุ
เพราะว่ามันลื่นการเลือกกระเบื้องพื้นกับกระเบื้องผนังเนี่ยมันคือคนละชนิดกัน กระเบื้องผนังเนี่ยคุณจะเลือกให้มันลื่นเงา งาม ไม่มีปัญหา เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งานโดยตรง แต่กระเบื้องพื้นเนี่ยไม่ได้ ถ้าเป็นของสุภาลัยเนี่ยเราจะต้องเลือกกระเบื้องพื้นที่มีค่าต้านทานความลื่น ทางเทคนิคเรียกค่า R ค่า R ที่เหมาะสมสำหรับห้องน้ำควรจะเริ่มจาก 9 ถึง 13 เพราะฉะนั้นส่วนแห้งเนี่ยเราใช้แค่ 9 ก็ได้ แต่ส่วนเปียกเนี่ยเราอาจจะไปถึง 10 แต่ไม่จำเป็นต้องเยอะไปกว่านั้น เยอะไปกว่านั้นเนี่ยคือเขาเอาไปใช้กับที่ที่มันลาดเอียง งานภายนอกที่มันเอียงเยอะๆเวลาเราจะไปซื้อบ้านเนี่ยเราลองถอด เอาเท้าถูหน่อย แล้วเราจะรู้เลยเฮ้ยกระเบื้องนี้มันใช่เปล่าหรือจะถามผู้ขายก็ได้น้องเซลล์ก็ได้กระเบื้องของคุณเนี่ยใช้ค่า R เท่าไหร่เขาต้องตอบได้เขาต้องรู้ ถ้าตรงนี้พี่แนทลื่นหานะครับ ไหนๆพี่งวงก็อยู่ ผมมีคำถามคาใจหนึ่งอย่างว่า ประตูห้องน้ำครับพี่ทำไมเขาชอบเอาประตูห้องน้ำไปไว้ในที่ต่ำเพราะผมรู้สึกว่าเวลาล้างห้องน้ำอ่ะตีนประตูมันจะเปื่อยทำไมเขาไม่เอาประตูขึ้นมาวางไว้ ฝั่งนี้ ด้านบนนี่แหละครับ อันนี้มันก็เป็นความพิถีพิถันรายละเอียด เพราะว่าถ้าเกิดห้องน้ำที่มันขนาดไม่ใหญ่ แล้วมันอยู่ใกล้ส่วนเปียก ถ้าคุณไม่เอาประตูลงไปด้านล่าง เวลาอาบน้ำหรือเวลาล้างห้องน้ำน้ำมันจะออก กระเด็นออกมา ใช่ อ๋ออั อันนี้พอเขาอยู่ข้างใน แต่ที่ถ้าคุณซื้อบ้านเราคุณไม่ต้องกลัวประตูนี้กันน้ำตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นบนแล้ว ทำไมการเตรียมพื้นของไม้เอนจิเนียร์ถึงไม่เหมือนกับ SPC อะครับพี่ อันนี้เป็นพื้นชั้นบน เป็นห้องนอนมาสเตอร์ มีความพิถีพิถันและหรูหรามากกว่าห้องข้างล่าง อันนี้เป็นไม้จริง ไม้จริงทั้งหมด เมื่อกี้ไม้ปลอมทั้งหมด อันนั้นไม่มีปวก อันนี้ปวกกิน กลัวน้ำมีความหนามากกว่า เพราะเขาเป็นไม้จริง แล้วก็มีความไม่สม่ำเสมอ เนื่องจากว่าวิธีการผลิตของเขาเนี่ยเขาเอาท่อนซุงทั้งท่อน มาปอกเปลือกลอกเปลือกเหมันเราปอกแอปเปิลน่ะประมาณ 3 มิลแต่ละส่วนคือไม้จริงๆ ก็จะไม่สม่ำเสมอ ที่เราเรียกว่า engineering wood เนี่ยเหตุผลคือเขาใช้ความเป็น engineer คือใช้ระบบวิศวกรรมในการผลิต เอาไม้มีหลายเลเยอร์มาลามิเนตรวมเข้าไป ติดกัน ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามีไม้หลายชนิดอยู่ในนี้นะแล้วก็มีร่องสำหรับยึดเหมือนกัน แต่ว่าไม้ที่แพงคือตรงนี้อันนี้คือผิวสัมผัสไม้จริงลายจริง แล้วก็ใช้ไม้ชนิดอื่น แต่เขาต้องมีเทคโนโลยีทางวิศวกรรมทำให้การยืดหดตัวของไม้แต่ละชนิดเท่ากันแล้วก็ปูเข้าไป เพราะฉะนั้นก็ต้องมีความหนาเพื่อให้มีความสัมผัสเหมือนไม้เลย แต่ก็ยังต้องมียางรองเนื่องจากวันวางอยู่บนปูนใช่ไหมก็จะมีเสียงก๊อบแก๊บได้ ทำไมต้องมีแผ่นสมาร์ทบอร์ดต่อจากพื้นปรับระดับด้วยครับพี่ เพื่อให้มั่นใจว่าพื้นเนี่ยเรียบจริงๆเลยด้วยสมาร์ทบอร์ดตัวนี้เพราะฉะนั้นจะเดินแล้วมันก็หนึ่งสัมผัสได้ถึงความหนาถ้าเราเดินด้วยเท้าเปล่านะมันจะมีความรู้สึกแตกต่างกับพื้นข้างล่างเมื่อกี้นี้แล้วก็ยางรองก็จะไม่เหมือน ไม่ใช้โฟมแล้ว มันเป็นอีกชนิดหนึ่งซึ่งเขาจะมีร่องด้วยเหตุผลเพราะเมื่อกี้บอกว่ามันเป็นไม้จริง มันมีการยืดหดนิดหน่อยอันนี้มันก็จะยืดหดช่วยไปบ้างไม่งั้นเนี่ยมันก็จะย่นอันนี้ก็เป็นรายละเอียดเทคนิคของไม้engineering wood เฮ้ยดูที่นี่สนุกเหมือนกันเนาะมิติใหม่ สนุก คือตอนนี้กลายเป็นว่ารู้สึกว่าแบบ อันเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นอันใหม่นะถ้าโครงการอื่นมีแบบนี้ให้ดูนี่ก็สบายใจนะสบายใจนะ เนี่ยแล้ววัสดุที่ใช้ก็ดังอยู่แล้วนะในช่วง 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวยางดำเนี่ย อะไรหรอย างดำยางดำโร ยางด ใช่ครับ ำยางดำ อีกหนึ่งหัวใจของบ้าน โดยเฉพาะถ้าคุณชอบความเงียบกรอบหน้าต่าง ขอเริ่มที่กระจกนี้จริงๆแล้วคือเป็นกระจกสีเขียว แต่มันไม่ได้เขียวปีนะมันเขียวอ่อนๆเพื่อให้เวลาเรามองออกไปแล้วเนี่ยมันจะลดทอนความสว่างที่มันจ้าเข้ามาในดวงตาเราลดรังสี UV ระดับหนึ่งลดพลังงานระดับหนึ่งก็เรียกว่าอยู่แล้วก็สบายตาแล้วก็ร้อนน้อยลงบ้านของสุภาลัยทั้งหมดไม่ใช้กระจกใสใช้กระจกเขียวประหยัดพลังงาน ยืนยันหนึ่งเสียงจากคนที่ทะลึ่งใช้กระจกใสที่บ้านนะครับอินทีเลียเอามาให้เลือกแล้วบอกว่าพี่จะเอาเขียว หรือจะเอาใสๆเขาแนะนำสีเขียวด้วย แต่ผมทะลึ่งคือเราทำงานด้านภาพไงผมรู้สึกไม่เอาผมไม่อยากมองออกไปนอกบ้านแล้วสีมันเพี้ยน ฟิลเตอร์ อยากได้แบบ มันเหมือนเกิดการ color grading ขึ้นตลอดเวลาไม่เอาขอใส อุตส่าห์ปลูกต้นไม้มาอยากเห็นสีเขียวจริงๆ ๆถูกต้อง อ่า รอ
ทีนี้ก็เรื่องกรอบเฟรมบ้านสุภไลเนี่ยเลือกใช้ที่เป็น UPVC มันดีกว่าอลูมิเนียมยังไง จริงๆราคาเนี่ยใกล้เคียงกันแต่คุณสมบัติแตกต่างกันบ้านเนี่ยที่เราสร้างเนี่ยมันจะประมาณ1ชั้น2ชั้น3ชั้นมันก็จะไม่มีภาระในการรับแรงลมมากนักไม่เหมือนอาคารถ้าอาคารสูงเนี่ยมันต้องมีภาระรับแรงลมฉะนั้น UPVC เนี่ยเขาแข็งแรงไม่พอ สำหรับอาคารสูง ใช่แต่ว่าคุณสมบัติอื่นของเขาเนี่ยยังมีความดีอย่างอื่นอีกเขาไม่ใช่โลหะเขาก็จะดูดซับความร้อนน้อยเวลาคุณเอามือไปจับสัมผัสเนี่ยคุณก็จะไม่ร้อนและความร้อนนั้นก็จะไม่ส่งผ่านเข้ามาในบ้านพอมันดีไซน์เป็นUPVC แล้วเนี่ยเขาก็จะเสริมความแข็งแรงนะเขาจะเสริมเหล็กสีแดงๆที่เราเห็นเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแรงเพียงพอทีนี้ภาษาของเราเรียกว่า section หน้าตัดอันเนี้ยจะถูกออกแบบให้มันซับเสียงเก็บฝุ่นเวลาอยู่อาศัยแล้วก็จะเงียบคนที่ต้องการความเงียบต้องการสมาธิในการทำงานก็บ้านที่เป็น UPVC ทำความสะอาดน้อยเพราะว่าฝุ่นเนี่ยจะเข้ามาได้ยากกว่าปิดสนิทน้ำรั่วซึมยากเรามาถึงส่วนบนสุดของบ้านเราคือหลังคาเนี่ยเราต้องดูแลเป็นพิเศษเพราะว่ามันขึ้นไปตรวจยากพบอีกทีคือรั่วแล้วหรือว่าเสียหายแล้วสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีรูปแบบนี้คือโครงทั้งหมดทำด้วยเหล็กแล้วก็ต้องไปทาสีกันสนิมตอนนี้โครงทั้งหมดเนี่ยทำจากวัสดุที่มันชุบกามาไนท์มาแล้วคือไม่เป็นสนิมไม่ต้องไปตรวจสอบว่าเขาทาสีกันสนิมครบเที่ยวไหมทาทุกที่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะตัวโครงเนี่ยก็จะถูกออกแบบถูกคำนวณนะแล้วก็ประกอบอย่างพิถีพิถันเราให้เอ็กซ์เพิร์ในด้านนี้ทำไปเลยเพราะฉะนั้นตัวโครงเนี่ยก็คือมั่นใจได้ว่าแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นสนิมพอเราขึ้นโครงหลังคาเสร็จใช่ไหมเราก็จะต้องมุงแผ่นหลังคาในกรณีของหมู่บ้านโครงการสุภไลเนี่ยเราใช้กระเบื้องโมเนียเราก็ต้องมีองศาคือความลาดชันกับระยะซ้อนทับปกติองศาที่แนะนำเนี่ยก็จะห้ามต่ำกว่า20ไม่ควรสูงเกิน35แต่ว่าในยุคนี้เรานิยมที่จะติดโซลาร์เซลล์องศาโซลาร์เซลล์ที่เหมาะสมสำหรับประเทศไทยนะแต่ละประเทศก็จะมีตำแหน่งของดวงอาทิตย์กับประเทศเขาไม่เหมือนกันค่าเฉลี่ยของประเทศไทยคือ18องศาอย่างของเรานี่เราก็จะพิถีพิถันพยายามออกแบบให้มันเหมาะสมที่สุดแต่ก็ต้องไม่รั่วซึมนะการที่เราจะไม่ให้เขารั่วซึมเนี่ยเวลาบ้านที่มันมีเหลี่ยมภาษาไทยเรียกปั้นหยาคุณจะมีครอบ5ด้านเลย 4-5 ด้านคือตรงกลางด้วยแล้วก็มีปีกอีก4ด้านครอบหลังคาก็จะมีความสำคัญครอบหลังคาคุณครอบไปแล้วคุณต้องเอามอร์ต้าเนี่ยมาปิดไว้เพื่อให้มันอยู่แล้วก็กันรั่วด้วยแล้วก็ต้องมีการตรวจสอบทุกแผ่นต้องยิงสกรูถึงแม้เมืองไทยจะไม่มีพายุรุนแรงแต่จริงๆแล้ว70 กว่าจังหวัดทั่วประเทศก็จะมีบางช่วงเวลาที่มีพายุเพราะฉะนั้นบนความแข็งแรงนี้เรารับประกันลูกค้าไปเลยเพื่อความสบายใจ5ปีตอนเราทำงานเราก็จะต้องมีการตรวจสอบเราต้องเอาโดรนมาบินว่าเขาติดตั้งครบถ้วนถูกต้องไหมเราต้องเอาวอเตอร์เจ็ตมาฉีดมันรั่วซึมไหมไม่ใช่รอฝนตกหรือสมัยก่อนใช่ไหมที่เขาบอกว่าจะตรวจรับบ้านนะให้ฝนตกแล้วค่อยไปจะได้ดูว่ามันรั่วลงมาบนหลังคาไหมไม่ต้องรอเราทำให้เลยเพื่อความสบายใจของทุกคนแล้วก็เราก็ไม่ต้องการซ่อมบ้านของเรานะการซ่อมหลังคาบ้านเป็นการแสดงว่าเราไม่มีคุณภาพเราไม่พิถีพิถันในการตรวจสอบและทิ้งภาระให้ลูกค้าพอเราทำโครงเสร็จเรียบร้อยจะต้องติดฉนวนกันความร้อนถ้าบ้านที่ไม่มีฉนวนกันความร้อนเนี่ยอุณหภูมิภายในหลังคาเนี่ยคุณคิดว่าสักเท่าไหร่อุณหภูมิภายนอกของเราเนี่ยขณะที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ยประมาณ38ถึงอาจจะไปถึง40ในฤดูร้อนรู้ไหมว่าในนี้เท่าไหร่60อะไรอย่างเงี้ย ต้องร้อนกว่าในนี้ในฤดูร้อนนี่มีถึง60เพราะว่ามันค่อยๆสะสมความร้อนลงมาแล้วถ้าเกิดคุณไม่มีฉนวนมันก็จะส่งลงมาที่บ้านข้างล่างถึงแม้เราจะใช้อิฐมวลเบาที่เราดูข้างล่างแล้วกันด้านข้างแต่มันไม่กันข้างบนไงเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้ฉนวนหนาถึง6นิ้วซึ่งเราทดลองมาแล้วเราไม่ได้เชื่อคำโฆษณาของผู้ผลิตอย่างเดียวมันวัดเข้าไปเนี่ย50 กว่าองศาจริงวัดในบ้านเนี่ยไม่ถึงมันเหลือแค่30 กว่าเพราะฉนวนเนี่ยได้กันความร้อนแล้วก็เก็บความร้อนไว้ตรงนี้แต่จริงๆเก็บไว้ถึงจุดหนึ่งเขาก็จะไหลความร้อนก็จะเลื่อนไหลลงมาอยู่ดีซึมแพร่ผ่านลงมาอยู่ดีเราจึงต้องมีวัสดุอีกตัวหนึ่งอยู่ที่ชายคาบ้านฝ้าชายคาไวนิลระบายอากาศคุณสมบัติอันหนึ่งของความร้อนคือมันจะลอยตัวขึ้นพอเขาลอยตัวขึ้นมาแล้วมันก็จะไหลข้ามมาแล้วก็ออกผ่านรูช่องนี้ไปแล้วมันค่อยๆคลายออกไปเพราะฉะนั้นเราเรียกระบบหลังคามันไม่ใช่ออกแบบอย่างหนึ่งอย่างใดเราต้องออกแบบให้หมดเลยไอ้นี้เราเรียกว่าอะไรนะครับมันมีชื่อครับเอาชื่อภาษาไทยก็แล้วกันนะอันนี้เราเรียกแปรอันนี้เรียกจันทันอันนี้เรียกอาเสสับใหม่เพียบอาเสไม่มีเหรออาเสเดเฮเหรอใช่ดังมากดังมานานแล้วนะอาเสแล้วก็อันนี้ผู้หญิงไม่มีเขาเรียกเชิงชาย
เดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันได้แล้วเนี่ย คือตอนนี้หลายๆคนที่ทำบ้านตอนนี้เราไปดูแบบบ้านฝรั่งเยอะ แล้วบางทีเราจะอยากได้แบบหลังคาแบบบ้านฝรั่งบ้านสแกนดิเนเวียนบ้านยุโรปบ้านญี่ปุ่น ซึ่งโครงสร้างหลังคาบ้านมันจะมีความแบบไม่ได้รับน้ำฝนของเมืองร้อนเยอะขนาดนั้น และไม่ได้สนใจเรื่องความยืดหดของแดดสลับกับฝนซึ่งอันนี้จะทำให้หลายบ้านรั่วง่ายเพราะว่าโครงสร้างอื่นมันจะมีการยืดหดหรือโดนน้ำสลับกับแดดสลับกับน้ำซึ่งอันนี้มันทำให้บ้านเรามีปัญหาการรั่วซึมเยอะมากคุณสังเกตบ้านในเอเชียไม่ว่าจะเป็นบ้านแบบที่มีน้ำฝนเยอะหลังคาบ้านจะเป็นอย่างนี้เว้ย อินโดมาเล แถวเนี้ยมันจะเป็นหลังคาอย่างนี้หมดหลังคาที่คุณคนไทยเวลามองมันรู้สึกแบบเบื่อว่ะกูไม่อยากได้หลังคาบ้านแบบนี้แต่นี่คือหลังคาที่ถูกผ่านการทดสอบมาแล้วว่าไอ้นี่แหละคือเหมาะกับบ้านเรา ผมเป็นโซล่าร์อยู่ข้างหน้านะแถมโซล่าร์เซลล์นี่จำลองการติดให้ดูด้วย ไม่จำลองของจริงเลย โอ้เหรอครับ อันนี้คือค่าการผลิตไฟฟ้าของบ้านหลังนี้เลย ขณะนี้ผลิตไฟฟ้าได้ 3.35 กิโลวัตต์ เอามาใช้เปิดแอร์ให้เราหมดเลย ขณะนี้บ้านหลังนี้ไม่ได้ใช้พลังงานจากการไฟฟ้าเลย คือศูนย์ ถ้าคุณมีบ้านแล้วคุณก็มีพื้นที่มากหลังคามากพอ แล้วก็ติดโซล่าคุณก็จะประหยัดพลังงาน ของโครงการที่ศรีสมานเนี่ยครับติดโซลาร์เซลล์ แถมให้ทุกหลังครับ ดีฟอลต์เลยโอ้ แถมให้ทุกหลัง กี่กิโลวัตต์ครับ ถ้าหลังใหญ่ก็จะให้ 5 กิโลวัตต์ ถ้าหลังย่อมลงมาหน่อยก็ 3 กิโลวัตต์ จริงๆดีเทลในการสร้างบ้านของสุภาลัยน่าจะมีอีกใช่ไหมครับพี่แต่ว่าถ้าเรามาดูที่ experience ที่นี่ก็จะเห็นประมาณนี้ ใช่ครับ จริงๆบ้านมีส่วนประกอบอีกเยอะนะครับเวลาเราคิดที่จะสร้างบ้านเนี่ยเราต้องมองจากองค์ประกอบทั้งหมด คิดจากการอยู่อาศัยจริงๆของลูกค้าไม่ใช่ความชอบของสถาปนิกหรือว่าคนพัฒนาโครงการต้องดูตั้งแต่ทำเลวางผังออกแบบเลือกวัสดุกำหนดขั้นตอนการก่อสร้างตรวจสอบรับมอบแล้วก็บำรุงรักษาทั้งหมดจะถูกถ่ายทอดในคนของเราเหมือน DNA เหมือนพันธุกรรมเราทำมา 36 ปีขั้นตอนเหล่านี้ก็คือกำหนดเป็นมาตรฐาน นี่คือที่มาที่ว่าทำไมเราถึงอยากทำ Supalai Experience Home ให้ผู้อยู่อาศัยให้คนที่จะตัดสินใจซื้อบ้าน หรือว่าคนที่ยังลังเลอยู่ว่าบ้านดีเนี่ยคุณภาพมันดูตรงไหน มันเริ่มยังไงเราก็เลยทำ Supalai Experience Home เนี่ยขึ้นมาให้คนอยู่อาศัยหรือว่าคนที่จะตัดสินใจซื้อบ้านมีโอกาสได้เห็นได้รู้ว่าข้างในเนี่ยคุณภาพมันเป็นแบบไหนดูยังไงไม่ใช่เห็นแต่ผิวภายนอกอย่างเดียวแล้วก็เมื่อเข้ามาดูบ้านของเราแล้วเนี่ยก็จะเห็นฟังก์ชันการใช้งานนะเห็นขั้นตอนการออกแบบขั้นตอนการเลือกวัสดุหรือว่าวิธีการทำงานพื้นที่ใช้สอยโดยรวมว่าถูกใจไหมต้องการกี่ห้องนอนต้องการกี่ห้องน้ำอันนี้ก็จะมาดูทุกหลังที่เราทำทุกโครงการหรือทุกจังหวัดตอนนี้เรามีมากกว่า30จังหวัดที่เราไปพัฒนาเนี่ยใช้มาตรฐานเดียวกันทำงานด้วยมาตรฐาน ISO 9001แล้วก็มีแบบวัสดุแล้วก็มีการฝึกอบรมคนของเราทีมงานของเราโดยตลอดเรามีทีมเราเรียก QCAS เป็นการมาตรวจสอบอย่างน้อย3รอบคือมีวิศวกรโครงการที่เขาสร้างตรวจรอบที่1ทีม QCAS มาตรวจผู้จัดการเจ้าหน้าที่ขายที่เป็นตัวแทนของลูกค้ามาตรวจถ้าเราสังเกตที่บ้านที่เราก่อนเราจะส่งมอบให้ลูกค้าเนี่ยเราจะมีสัญลักษณ์ QC ให้ลูกค้าสบายใจว่าไม่ต้องกังวลเราได้ตรวจสอบมาให้แล้วถ้าใครสนใจนะลูกค้าคนไหนสนใจกำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อบ้านสามารถแวะมาดูได้ที่สุภาลัยเลควิวศรีสมานที่ถนนศรีสมาน345ได้เลยนะลงทางด่วนมาได้เลยที่นี่ก็จะเป็นโครงการบ้านเดี่ยว2ชั้นขนาดกลางถึงใหญ่ราคาเริ่มต้นก็5ล้านกว่าบาทถึง19ล้านทุกหลังแถมโซลาร์เซลล์มีสวนขนาดใหญ่2 ไร่ สรุปพี่งงอยู่เซลล์ป่ะเขาอยู่ทีมการขายใช่ไหม จริงๆแล้วคือทำมาทุกฟังก์ชัน เมื่อกี้ดูปลอดนะเมื่อกี้ดูเป็นทีมการขายแล้ว แต่จริงๆคือแบ็กกราวด์ของพี่คือเอนจิเนียร์ป่ะครับ ใช่ผมอยู่บริษัทนี้มา35 ปีอยู่ตั้งแต่เป็นไซต์เอนจิเนียร์ สุภาลัยทำมา36 ปีพี่งงอยู่มา35 ปี แสดงว่าพี่ก็คือรุ่นแรกผมรหัส50น่ะคนที่50อ่ะ แล้ววันนี้ได้มาดูทั้งหมดเลยดังคำกล่าวที่บอกไว้ quality begins inside นะครับใครสนใจก็มาดูได้แบบเรานะ เปิดเลยที่นี่นะต้องมาที่นี่ หรือใครรู้สึกว่าดูจากคลิปนี้ก็มั่นใจในคุณภาพของสุภาลัยแล้วก็เลือกในโลเคชั่นอื่นๆก็ได้ที่คุณเล็งอยู่ว่าแบบบางนาบางแคอะไรนั่นน่ะได้หมดแล้วใครชอบอยากเจอพี่งงอีกพิมพ์มาบอกนะนี่วันนี้เพิ่งแค่ดูรอบๆเผื่อไปดูคอนโดไหม ต้องเรียกว่าพี่งงเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบเรารับเชิญพี่ครับให้ความรู้อันนี้หน่อยจริงเพราะว่าล่าสุดคุณจำตอนแผ่นดินไหวใช่ป่ะที่มันมีอาร์ตเวิร์กมาสุภาลัยตรวจบ้านแบบครบเลยแล้วคนก็สบายใจเพราะแล้วยิ่งคอนโดนะสูงแนวสูงมันน่าจะต้องแบบคุยกันเยอะใครมีคำถามแล้วก็ฝากไว้นะกันนะเผื่อจะถามพี่งงอีกทีนึงพาพี่งงไปเดินดูสภาไหมฮะเห็นไหมบอกว่า
ดีเฟกต์เยอะที่ได้บอกดีเฟกต์เยอะ โอ้อย่าเลยเฮ้ยทำนี่คลิปนี้คนดูเป็นล้านนะพาคนไปตรวจสอบแต่อย่าเลยอย่าทำเลยด้วย ขอบคุณครับพี่วง ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ